หากคุณคือผู้ประกอบการ SME หรือผู้มีความสนใจในการประกอบธุรกิจแล้วพบว่าการประกอบธุรกิจเต็มไปด้วยปัญหามากมายไม่ว่าจะเสียเวลาหาข้อมูลเจอแต่ข้อมูลที่ใช้ไม่ได้ไม่รู้จะหาข้อมูลที่ถูกต้องจากไหนหรือต้องการความช่วยเหลือแต่ไม่รู้จะปรึกษาใครดีวันนี้เรามีทางออกให้กับคุณ SME One www.sme1.info คือแพลตฟอร์มที่รวบรวมกิจกรรมโครงการที่เป็นประโยชน์ให้แก่ผู้ประกอบการ SME ยุคใหม่รวมถึงข้อมูลที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นแหล่งเงินทุนต่างๆทั้งจากภาครัฐและเอกชนความรู้ในการประกอบธุรกิจและศูนย์บริการต่างๆที่ช่วยให้การประกอบธุรกิจง่ายขึ้น SME One จะประกอบด้วยข้อมูลในหลายด้านเช่นข้อมูลทางการเงินผู้ใช้เว็บไซต์สามารถเข้าไปเปรียบเทียบแหล่งเงินทุนไม่ว่าจะแหล่งเงินทุนจากภาครัฐสินเชื่อที่เหมาะสมกับธุรกิจของแต่ละคนหรือคูปองอุดหนุนภาครัฐเพื่อให้ผู้ประกอบการ SME สามารถนำไปใช้บริการกับหน่วยงานต่างๆส่วนของนวัตกรรมที่จะมีกิจกรรมโครงการบทความรู้และบริการต่างๆเพื่อให้ผู้ประกอบการ SME ประยุกต์ใช้กับธุรกิจของตนเองเพื่อลดต้นทุนให้ความสะดวกหรือพัฒนาสินค้าและบริการการเพิ่มยอดขาย SME One ก็รวบรวมกิจกรรมโครงการที่เกี่ยวข้องและกรณีศึกษาจากธุรกิจต่างๆแนวคิดในการเพิ่มยอดขายที่แตกต่างกันไม่ว่าจะช่องทางออนไลน์ยอดขายในประเทศหรือต่างประเทศรวมถึงแนวคิดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆรวมถึงผู้ประกอบการ SME หน้าใหม่ SME One ก็พร้อมสนับสนุนด้วย SME Academy หรือโรงเรียน SME ที่จะให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการ SME ตั้งแต่พื้นฐานกลยุทธ์ในการทำธุรกิจบทความแนะนำผู้เริ่มธุรกิจเพื่อให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการ SME หน้าใหม่อย่างถูกต้อง News Event สถานที่รวบรวมข่าวที่ทันสมัยหรือ SME Calendar ที่รวบรวมกิจกรรมต่างๆที่คัดสรรมาอย่างดีผู้ประกอบการ SME สามารถเข้ามาอัปเดตหากิจกรรมเสริมความรู้และสามารถเข้าร่วมได้ง่ายขึ้นผู้ที่ลงทะเบียนกับ SME One ก็จะได้สิทธิประโยชน์การค้นหาศูนย์บริการที่ทาง SME One รวบรวมไว้เพื่อให้คำแนะนำทั้งเรื่องนวัตกรรมการพัฒนาผลิตภัณฑ์การออกแบบสินค้าศูนย์ให้คำปรึกษาธุรกิจหรือศูนย์บ่มเพาะธุรกิจSME One เป็นเว็บไซต์ที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการ SME สะดวกสบายขึ้นสามารถหาวิธีแก้ปัญหาของธุรกิจของตนเองได้รอบด้านและพัฒนาได้อย่างยั่งยืน SME One พร้อมที่จะก้าวไปพร้อมกับธุรกิจ SME จนถึงวันที่ผู้ประกอบการ SME ไทยประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ SME One www.sme1.info ทุกเรื่อง SME ครบจบในที่เดียวบริหารจัดการโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม